วันนี้คิมกลับมาอีกครั้งนะครับกับช่วง Topics ไทยบิดครับก็วันนี้นะครับคิมมาไขข้อข้องใจเพื่อนๆกันนะครับว่าฤดูไหนที่เราควรเปลี่ยนยางมากที่สุดนะครับฤดูร้อนฤดูฝนฤดูหนาวนะครับเพื่อนๆเนี่ยอาจจะชอบเที่ยวกันระหว่างฤดูร้อนกับฤดูหนาวใช่ไหมครับออกเดินทางออกทริปกันนะครับเดินทางไกลแล้วค่อยมาเปลี่ยนยางแต่ว่าคิมอยากจะให้สังเกตกันว่าจริงๆแล้วฤดูหน้าฝนเนี่ยเป็นฤดูที่สำคัญที่สุดครับเพราะว่าอะไรติดตามกันครับถ้าเพื่อนๆสังเกตกันนะครับว่ายางเนี่ยจริงๆแล้วมีหน้าที่ในการเกาะถนนยิ่งมีพื้นผิวสัมผัสมากเท่าไหร่เนี่ยจะยิ่งเกาะถนนดีอย่างเช่นรถพวก F1 รถแข่งพวกนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆสังเกตดูยางเนี่ยของเขาจะโล้นเลยเรียบเนียนเลยเพราะว่าจะทำให้ยางเนี่ยมีหน้าที่ในการยึดเกาะถนนเนี่ยทำได้เต็มประสิทธิภาพไม่มีร่องดอกยางแม้แต่น้อยยิ่งมีร่องดอกยางเนี่ยมันจะยิ่งทำให้การเกาะถนนเขาทำได้น้อยลงแต่ว่าเวลารถแข่งเนี่ยเจอสภาพบรรยากาศเนี่ยที่ฝนตกลงมาเขาจะเข้าพิชไปเปลี่ยนยางกันแล้วยางที่เขาเปลี่ยนเนี่ยก็จะต้องเป็นยางที่มีร่องดอกยางครับเพราะว่าจะช่วยในการลดการเหินน้ำของยางนะครับเรากลับมาที่รถบ้านๆกันเราไม่ต้องพูดถึงรถแข่งแล้วเพราะว่ารถแข่งเนี่ยมันมี2สเปคค่อนข้างชัดเจนนะครับไม่เรียบโล้นเลยไม่ก็มีร่องดอกยางเล็กน้อยนะครับแต่ว่าถ้ารถบ้านเนี่ยเราใช้งานค่อนข้างอเนกประสงค์นะครับบนพื้นถนนบ้างนะครับบนทางลูกรังบ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาลายดอกยางออกมาลายดอกนึงเนี่ยต้องใช้งานได้หลากหลายรูปแบบนะครับอย่างที่ผมบอกไปฤดูฝนเป็นฤดูที่อยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองเช็คกันดูว่ายางเนี่ยยังมีร่องดอกยางเหลือเยอะอยู่หรือไม่นะครับเช็คง่ายๆครับจริงๆแล้วเนี่ยยางใหม่เนี่ยสามารถระบายน้ำได้เต็ม 100% นะครับถ้าเปรียบเทียบกันนะครับแต่ว่าการระบายน้ำของหน้ายางก็จะลดลงไปเรื่อยๆพร้อมๆกับการสึกของยางถ้าสมมุติว่ายางยิ่งสึกเยอะไปเรื่อยๆเนี่ยการระบายน้ำหรือร่องดอกยางเนี่ยมันก็จะน้อยลงมันจะตื้นขึ้นใช่ไหมครับการระบายน้ำมันก็จะน้อยลงจุดที่ตื้นที่สุดเนี่ยที่ยางบอกเนี่ยก็คือบริเวณสะพานยางตัวนี้เนี่ยหนาเนี่ยอยู่มา 1.6 มิลนะครับ 1.6 มิลเนี่ยมันเป็นจุดที่ตื้นที่สุดที่ยางเนี่ยควรจะเป็นถ้ายางมันตื้นเหลือน้อยกว่า 1.6 มิลแล้วเนี่ยแปลว่ายางตัวนี้เนี่ยสมรรถนะในการระบายน้ำออกจากหน้ายางเนี่ยทำได้ไม่ดีมากๆแล้วต้องให้เพื่อนๆเนี่ยสังเกตกันดูว่าความลึกของร่องดอกยางเนี่ยมีมากน้อยเพียงใดนะครับเป็นจุดหนึ่งนะครับที่คิมอยากจะให้เพื่อนๆโฟกัสกันว่าร่องดอกยางเนี่ยเป็นส่วนสำคัญมากๆที่จะลดอาการเหินน้ำลดอาการเสียหลักนะครับต้นต่อมาทำไมต้องเปลี่ยนหน้าฝนนะครับหน้าฝนเนี่ยส่วนหนึ่งที่สำคัญมากๆของลายดอกยางนะครับสมมุติเราใช้งานไปนานๆเนี่ยลายดอกยางจะเริ่มหายแล้วแต่เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าจริงๆแล้วลายดอกยางพวกนี้มันมีหน้าที่เหมือนกันไม่ใช่ว่าแค่ลดเสียงนะครับลายดอกยางพวกนี้เนี่ยมันจะทำหน้าที่ตัดน้ำครับตัดน้ำเพื่ออะไรตัดน้ำออกเพื่อที่จะให้หน้าสัมผัสของยางเนี่ยสัมผัสกับพื้นถนนได้เมื่อเจอน้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าเพื่อนๆเนี่ยใช้ยางจนไม่มีลายดอกยางแล้วการตัดน้ำหรือว่าเขาเรียกว่าการแบบตัดฟิล์มน้ำเนี่ยพวกนี้จะทำได้ไม่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยต้องสังเกตเลยนะครับข้อ1ก็คือมีร่องดอกยางเพื่อระบายน้ำใช่ไหมครับข้อที่2ก็คือต้องมีลายดอกยางเหลืออยู่เพื่อที่จะตัดฟิล์มน้ำเพื่อให้พื้นผิวสัมผัสของยางเนี่ยสัมผัสกับพื้นถนนได้ดีมากขึ้นแล้วก็อีกทริคนึงเล็กๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ขับในฤดูฝนนะครับเพื่อนๆพอทราบไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ยพวกวัตถุของมีคมนะครับอย่างหินกรวดอย่างวัสดุต่างๆเนี่ยเวลายิ่งโดนน้ำเนี่ยมันยิ่งมีอานุภาพในการบาดเข้าไปที่หน้ายางเพิ่มมากขึ้นหินกรวดเวลาโดนน้ำตะปูเหล็กโลหะพวกนี้โดนน้ำเนี่ยมันจะยิ่งทำให้โอกาสเสี่ยงในการบาดบริเวณยางเยอะขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยอาจจะเช็คดูว่าสภาพยางของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างยังพร้อมใช้งานอยู่ไหมแน่ๆเลยข้อหนึ่งเนี่ยเวลาเราขับผ่านแอ่งน้ำเนี่ยพวกเหล็กพวกอะไรลอยมาเราไม่เห็นอยู่แล้วเราอาจจะโดนตะปูรั่วก็ได้เพราะว่าช่วงที่น้ำขังเนี่ยเป็นช่วงที่เกิดรอยรั่วเนี่ยมากที่สุดมีการปะซ่อมมากที่สุดหลักๆเลยนะครับฤดูที่สำคัญที่สุดที่อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยเช็คยางว่ายางของเราเนี่ยพร้อมใช้งานเพื่อลดโอกาสเสี่ยงในการเสียหลักในการขับขี่นะครับก็คือ
ฤดูฝนครับก็เพื่อนๆเนี่ยสามารถหาบทความใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องยางเนี่ยได้ที่เว็บไซต์ไทยบิดนะครับเพราะว่าทางเราเนี่ยค่อนข้างมีบทความหลากหลายเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องยางไม่ว่าจะเป็นรีวิวยางบทความยางเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปอ่านบทความใหม่ๆของเราได้ตลอดนะครับ